สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนดลณพัทลุงชั้นป .5/3 เลขที่ 3 ครับ วันนี้เราจะมาศึกษาหาความรู้ที่วัดปักแรดกันครับ วัดปักแรดมีอายุยืนยาวนานถึง 80 ปีแล้วครับ และนี่คือวิหารหลวงพ่อวัดบ้านแหลม เราจะพากันไปชมกันนะครับทุกคนรูปหล่อของหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับและนี่คือสถานที่พักผ่อนหย่อนใจในการเลี้ยงปลาของวัดปักแรดครับ